นะครับเป็นงานของอานนท์นงเยาว์นะครับซึ่งเป็นศิลปินหนุ่มที่ใช้งานในการสื่อสารโดยการเน้นถึงเรื่องของวิดีโอแสงสีเสียงนะครับงานของอานนท์เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าต้องมีจังหวะในเรื่องของการมองการดูเพราะว่าการใช้เสียงแล้วก็การควบคุมโดยเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาในบางช่วงซึ่งเขาพยายามสื่อในเรื่องของความศรัทธาอีกมุมมองหนึ่งนะครับผลงานชุดนี้มีชื่อว่าชาติหน้านะครับซึ่งเหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่ว่าเรามองไปในอนาคตนะครับในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของการสื่อสารนะครับแล้วก็ใช้ความเป็นนามธรรมนี่แหละครับในการทำให้คนดูเนี่ยเข้าไปอยู่ในงานแล้วก็เกิดปฏิสัมพันธ์ความรู้สึกกับเรื่องของการเคลื่อนไหวของฟองต่างๆนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นรูปทรงที่เป็นนามธรรมหรือจะเป็นรูปทรงของหัวกะโหลกนะครับหรือเป็นอะไรที่แล้วแต่ผู้ที่ชมเนี่ยจะตีความ